เดี๋ยววันนี้เราจะพักจากงาน Hard Surface มาศึกษาการทำ Material นะครับ โดยผมจะเปรียบเทียบการทำ Material ในโปรแกรม Blender และโปรแกรม Substance 3D Painter นะครับ ซึ่งมันจะมีความยากง่ายแตกต่างกัน แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มต้นด้วยการทำ Material ในโปรแกรม Blender นะครับ การทำ Material ตัวนี้อันนี้เป็นโมเดลของทาง Sanctus Library นะครับ จะมีแจกฟรีให้กับคนที่ซื้อ Add-on ของเขานะครับตัวนี้ผมพยายามเรียนแบบเป็น Material เป็นเหล็กนะครับเป็น Metal แล้วก็มีทำพื้นผิวแล้วก็มี Edge Wear นะครับซึ่งมันก็จะออกมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมลบ Material ไปก่อนแล้วก็กด New นะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือตัวนี้เราต้องเพิ่มพื้นนะครับกำหนดพื้นว่ามันเป็นพลาสติกเป็นเหล็กเป็นไม้เป็นอะไรพวกนี้เราถึงจะปรับค่ามันได้ถูกต้องนะครับอันนี้ผมจะปรับเป็นเมทัลลิกนะครับแล้วก็ค่า roughness เหลือเพียงแค่ 0.3 แล้วก็ลดนะครับลดความสว่างลงมาให้เหลือประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมจะทำเป็นอันดับแรกเลยก็คือการใส่นะครับให้มันดูมีพื้นผิวขรุขระนิดนึงนะครับที่เราทำได้นะครับเดี๋ยวผมกด Ctrl T นะครับเพิ่มตัว Mapping อันนี้ขึ้นมาแล้วก็ตัว Texture Coordinate ตัวนี้อาจจะลองปรับเป็น Object ก่อนนะครับtexture ที่ผมจะใช้ก็เป็น Voronoi texture ผมอยากจะให้มันเป็นวงกลมนะครับผมก็ต่อเข้ามาแบบนี้แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นรูปภาพนี้นะครับจะเป็นNode Preview นะครับอันนี้เป็น Add-on เสียเงินถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อมาได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะพรีวิวโหนดให้เราเห็นเลยว่ามันออกมาเป็นลักษณะยังไงยกเว้นว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราสามารถกด Shift Alternate แล้วกดคลิกตัวเนี้ยมันจะพรีวิวให้อยู่บนพื้นผิวของตัวโมเดลแทนนะครับโอเคเสร็จแล้วเวลาเราจะเพิ่ม normal นะครับแล้วก็ต้องใช้เป็น bump node นะครับต่อที่ normal แล้วก็ตัวนี้นะครับต่อที่ height นะครับเป็นลองปรับดูเป็น distance นะครับแล้วก็ height นะครับมันก็จะขึ้นเป็นลวดลายขึ้นมาค่า strength นะครับปรับให้ต่ำไปก่อนประมาณนี้แล้วก็เราต้องลดนะครับขนาดเพิ่มขนาดสเกลอันนี้เราก็จะเห็นเป็นพื้นผิวเรียบร้อยแล้วเพิ่มไปสัก100นะครับวิธีการทำไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้Voronoi texture เนี่ยมันอยู่ติดกันเกินไปนะครับอันนี้ผมกด invert นะครับเพื่อให้มันเป็นรอยนูนขึ้นมาเราสามารถใช้ Node Color Ramp นะครับต่อเข้ามาแล้วก็ปรับสเกลตัวนี้นะครับให้ได้มีนะครับมีระยะห่างนิดนึงจะได้ไม่ต้องชิดกันให้ดูเป็นเหมือนเป็นผิวขรุขระเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ต้องจำเอาไว้เลยก็คือเราใส่ไปแค่นี้นะครับยังไม่เพียงพอเพราะว่าเราต้องทำให้มันดูเหมือนเป็นมี variation หรือว่ามีความแตกต่างนะครับบนพื้นผิวเราสามารถ copy นะครับโหนดตัวนี้นะครับมาวางเอาไว้ต่อเหมือนเดิมกดbackspace ก่อนนะครับปรับเสร็จแล้วเราต้องเชื่อมมันเข้าด้วยกัน normal เข้าตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเป็น normal 2 ตัวนะครับผสมกันเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เราก็อยากจะลองปรับดูนะครับ
อันนี้เป็นรอยบุ๋มแทนนะครับให้ดูมันเหมือนเป็นพื้นผิวที่มีแตกหักออกมานิดนึงเราก็จะได้เป็น variation ขึ้นมาประมาณนี้นะครับนอกเหนือจากเนี้ยถ้าเราอยากจะเพิ่มนะครับ variation เข้าไปอีกนะครับเราก็สามารถทำเหมือนเดิมนะครับต่ออย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาต่อเข้า normal ถ้าสมมุติเราไม่อยากใช้เป็นtexture ที่มันเป็นprocedure นะครับของ Blender เราสามารถใช้เป็น Alpha Map ก็ได้นะครับผมจะทำให้ดูนะครับผมก็จะเพิ่ม Image Texture เข้ามาแล้วก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตัว Alpha เราสามารถไปหาโหลดได้เลยมันก็จะมีบางเว็บไซต์เนี่ยเขาแจกฟรีเอาไว้แต่ว่าความละเอียดมันก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เอามาใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองหาดูว่ามีอัลฟาตัวไหนที่น่าจะใช้ได้บ้างอัลฟาตัวนี้น่าจะได้โอเคแล้วก็ต่อผมลองต่ออย่างนี้มาก่อนแล้วบางครั้งเนี่ยเราตอบผิดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเรามีโหนดพรีวิวตัวนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยว่าเนี่ยผมต่อเนี่ยอัลฟาไม่ขึ้นนะครับเราก็จะได้เป็นลายแบบนี้ขึ้นมาเราก็ตัวอัลฟาตัวนี้นะครับเราไม่สามารถต่อเข้าแมปปิ้งตัวนี้ได้เราต้อง Copy มันขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อเข้าอีกแมปปิ้งดึงแล้วก็เพิ่มเป็นnode value นะครับเพื่อที่เราจะปรับสเกลทั้งหมดทีเดียวนะครับตัวนี้เราก็จะได้เป็นพื้นผิวขึ้นมาอีกแล้วก็ปรับ color ramp นะครับหรือว่าเราสามารถใช้โหนดอื่นก็ได้นะครับเป็น matte node หรืออะไรพวกนี้ที่เราถนัดนะครับนอกเหนือจากนี้เราสามารถปรับ rotation ได้นะครับค่า strength ผมปรับไว้เท่าเดิมเราก็จะได้เป็นพื้นผิวขึ้นมานะครับแล้วถ้าเราซูมไปใกล้เนี่ยเราก็จะเห็นดีเทลนะครับแต่สังเกตให้ดีๆนะครับอันนี้คือข้อเสียของ Blender เลยก็คือมันไม่มีพวกอัลฟาพวกนี้เนี่ยมันมีค่านะครับ1 กับ 0ก็คือขาวกับดำก็คือจะไล่ดำเทาไปถึงขาวตัวเนี้ยถ้าอยากให้ normal มันออกมาดีมันต้องมีการเบลอนะครับมันไม่ควรที่จะเป็นขอบคมแบบนี้มันควรจะมีการเบลอคราวนี้เนี่ยถ้าเป็นใน texture ใน Blender เนี่ยเบลอโหนดเนี่ยผมลองใช้แล้วมันไม่โอเคแต่ถ้าเป็น Alpha Map เนี่ยเราสามารถนำไปเบลอได้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันออกมาดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเพราะว่ามันมีความเบลอนิดนึงนะครับมันไม่ควรที่จะขาวตัดดำไปเลยนะครับมันจะออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเราซูมมาข้างนอกเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับโอเคเราทำพื้นผิวเสร็จแล้วนะครับอันดับถัดมานะครับที่เราต้องทำเลยก็คือ color variation นะครับหรือว่าบนพื้นผิวเนี่ยมันควรที่จะไม่เป็นสีเดียวนะครับเวลาเราไปดูบนพื้นผิวพวกเหล็กพวกนี้เนี่ยมันจะมีบางจุดที่มันออกมาเป็นสีอื่นเดี๋ยวผมทำให้ดูง่ายๆนะครับตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าอันเนี้ย
จะมีข้อแตกต่างระหว่าง Substance Painter Substance Painter จะเป็น Layer Base นะครับ Layer Base ก็เหมือนPhotoshop เลยเราสามารถเพ้นท์เราสามารถทำอะไรก็ได้ Layer stack กันแล้วก็ใช้เป็น Bending Mode อะไรพวกนี้เนี่ยมันเข้าใจง่ายกว่าแต่ถ้าเป็น Blender มันคือการต่อโหนดการต่อโหนดเราต้องคิดอีกแบบหนึ่งมันคล้ายๆกับ Layer Base แต่ว่าอย่างเช่นอย่างนี้นะครับอันนี้คือ Layer อันแรกนะครับLayer ที่2 Layer ที่3อย่างนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับมันคล้ายกันแต่ว่าหลักการทำเนี่ยไม่เหมือนกันผมจะเพิ่ม Layer ขึ้นมาก็คือจะ Mix สี2ตัวนี้เข้าด้วยกันตัวนี้ผมจะเปลี่ยนสีให้ออกเป็นสีประมาณนี้นะครับแล้วใช้ Mix Shader นะครับโหนดในการ Mix เข้าด้วยกันโอเคเรา Mix ขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าเราอยากให้มันสวยขึ้นนะครับเราก็สามารถทำ Masking นะครับโดยใช้ Voronoi Texture ได้เหมือนเดิมผมก๊อปตัวนี้มาเลยดูนะครับ Masking ก็เหมือนกับใน Substance Painter ก็จะมี Layer Mask นะครับแต่เพียงแค่ว่าพวกคำเนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกันอันนี้คือ Factor ก็คือการบาลานซ์นะครับทั้ง2สีถ้า 0.5 ก็คือตรงกลางมันก็จะผสมกันนะครับแต่เราจะ Masking โดยใช้ Voronoi Texture นะครับแล้วเราก็ลองต่อดูอ่า ใช้เป็น distance นะครับลองต่อดูก็จะเห็นว่านะครับ texture นะครับเห็นไหมครับมันมีสีที่แตกต่างกันนะครับเราก็สามารถใช้ color lamp ได้เหมือนเดิมมาคุมนะครับหรือเป็น map range ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเราก็มาคุมดูเราอยากจะให้มันออกมาเป็นลักษณะยังไงอย่างนี้เราก็จะได้นะครับทำอย่างเงี้ยจะได้เห็นชัดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรต้องเบลนนะครับให้มันไม่เด่นขึ้นมาอย่างงี้นะครับเราควรต้องเบลนให้มันดูแบบมี color variation แบบว่านิดหนึ่งประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือมองจากบางมุมเนี่ยมันจะเห็นว่ามันมีสีที่แตกต่างกันมันก็จะช่วยให้ material ของเราเนี่ยดูสมจริงมากขึ้นนอกเหนือจากนี้เราทำ color variation เราก็สามารถเพิ่มได้อีกนะครับแล้วก็เพิ่ม mix shader เข้าไปแล้วก็เอามารวมกันเหมือนเดิมง่ายๆนะครับหลักการเดียวกันนะครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือการทำ roughness variation นะครับก็หมายความว่าในบางจุดเนี่ยลองคิดดูนะครับพวกmaterial เป็นเหล็กเนี่ยมันจะไม่เงาไปไปซักทีเดียวทุกจุดมันจะมีบางจุดเนี่ยมันจะรู้สึกมีความด้านประมาณนี้นะครับหลักการเดียวกันนะครับผมมาก๊อปอันนี้มาก็ได้อันนี้ก็คือ masking นะครับผมก็แค่ต่อเข้าไปในตรง roughness เห็นไหมครับบางจุดมันจะรู้สึกว่าอ่ามันมีความเงานะครับอย่างนี้นะครับบางจุดก็จะรู้สึกว่ามันมีความด้านนะครับผมลองปิด
โอเคอย่างตรงนี้มีความเงาเราก็ลองปรับนะครับเวลาเราปรับเราก็จะเห็นว่าตรงไหนเนี่ยมันมีความเงามีความด้านอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับตรงเนี้ยเงาตรงนี้ด้านอันเนี้ยเขาเรียกว่า roughness variation นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าผมทำแค่นี้นะครับต่อโหนดประมาณไหนเนี่ยทำแค่นี้อันนี้ยังไม่ถือว่า เป็นขั้นตอนสุดท้ายเราสามารถเพิ่มได้อีกอย่างเช่นผมนะครับเดี๋ยวผมจะก๊อบโหนดตัวนี้ออกมาเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้แล้วก็ผมสามารถ masking เพิ่มได้อีกผมจะทำเป็น Edge Way นะครับโอเคอันเนี้ยก็คือเป็น masking เป็น Edge Way นะครับอย่างงี้ผมเปิดให้ดู มันจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะครับก็คือการทำให้ขอบเนี่ยมันมีมีเขาเรียกว่ามีอะไรที่มันรู้สึกมีอาการชำรุดนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับ Mix Shader นะครับ Principled BSDF นะครับต่อเข้ามาข้างล่างนะครับอันนี้ก็ต่อเข้ามาอย่างงี้แล้วก็ใช้นะครับอ่าครับผมก็จะปรับสีให้แตกต่างกัน อย่างนี้นะครับอันเนี้ยก็คือหลักการนะครับแบบง่ายที่สุดที่ผมสามารถอธิบายได้เวลาเราทำในโปรแกรม Blender มันก็จะมีประมาณนี้เราก็สามารถเพิ่มนะครับความสมความสมจริงเข้าไปได้อีกนะครับโดยการต่อโหนดเข้าไปเรื่อยๆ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 นะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอันนี้เป็นแมทีเรียลของแซงตัดนะครับเราทำอย่างนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับให้ดูว่าเขาต่อโหนดยังไงถึงได้เป็นนะครับอย่างนี้ขึ้นมาเป็นแมทีเรียลที่ดูสมจริงขึ้นมานะครับโอเคอันนี้นะครับทั้งหมดที่เขาต่อโหนดนะครับอันนี้จะเป็นแบบ Procedure นะครับก็คือว่าจะไม่มีเป็น Image Texture เลยก็คือจะใช้เป็น Texture ของ Blender ทั้งหมดต่อเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันเนี้ย จะเรียกได้ว่า learning curve ของโปรแกรมBlender นะครับสำหรับเรื่องของ Material เนี่ยมันจะมี learning curve ที่สูงมากอยู่พอสมควรเพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับวิธีการต่อโหนดการใช้โหนดแต่ละตัวเราต้องอาถึงขั้นที่แบบว่าต้องเป็นเกือบเป็นมืออาชีพเลยนะครับถึงจะ ได้ผลลัพธ์แบบของแสงตัดนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมทำให้ดูจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูของ Substance Painter กันต่อนะครับ ใน Substance Painter นะครับเราจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยนะครับตัว Texture อันเนี้ยที่ผมลองทำขึ้นมานะครับให้ความรู้สึกสมจริงมากกว่าอันนี้ก็จะคล้ายๆ Voronoi นะครับแต่อันนี้มันเป็น Alpha Map นะครับของ Substance Painter ที่ปรับแต่งได้ละเอียดกว่านะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยพวกค่า Roughness Variation เห็นไหมครับมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เราทำใน Blender นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อนเราเริ่มกันง่ายๆนะครับสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาไอ้ตัวนี้ปิด
อ่าโอเคตัวนี้เราเป็น Metal 2แล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ add fill layer ขึ้นมาก่อนแล้วก็ระบุว่าfill layer นี้เนี่ยจะมีค่าอะไรบ้างมีสีมีmetallic มี roughness ผมทำอย่างนี้ผมปรับก่อนปรับค่าคล้ายๆกันเลยแต่ผมจะปรับให้ออกมาดูคล้ายๆกันนะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นนะครับเป็นเบสเป็นพื้นนะครับสิ่งที่จะเพิ่มต่อไปก็คือการเพิ่มพื้นผิวตัวพื้นผิวนะครับผมขอเปิดดูก่อนพื้นผิวเราสามารถนะครับเพิ่ม fill layer fill layer ตัวนี้เดี๋ยวผมทำเป็น base metal ไอตัวนี้เป็น dirt 1นะครับแล้วเราก็เพิ่ม black mask นะครับต่อด้วยเพิ่ม fill layer เข้าไปนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็น height อย่างเดียวนะครับ height ผมปรับเป็น0.02ไว้ก่อนนะครับตัว fill layer ผมจะใช้เป็นalpha map เป็น dirt 3เขียนขึ้นมาแล้วง่ายๆคล้ายๆ Voronoi เลยแต่ว่าผมสามารถปรับค่าได้อีกนะครับแล้วก็ปรับสเกลอันนี้ก็คือ tiling ก็คือคล้ายๆสเกลนั่นแหละครับมันจะใช้เป็นอีกคำหนึ่งแทนโอเคเราก็จะได้เป็นพื้นผิวขรุขระขึ้นมาตัวนี้ค่า contrast เหมือนที่เราใช้ color lamp เลยคล้ายกันจะบอกว่าเหมือนกันก็ได้นะครับเพราะว่าแต่เพียงแค่ว่ามันใช้คำต่างกันเฉยๆโอเค 0.5 อันนี้0.25แล้วผมก็มาปรับตัวเนี้ยก็เหมือนบัมโนดนะครับผมก็ปรับค่า height ให้น้อยลงเสร็จแล้วผมสามารถ copy นะครับเพื่อที่จะทำ variation นะครับloop layer dirt 2ใช้เหมือนเดิมเลยเสร็จแล้วตัวนี้ผมก็แค่นะครับrandom ก่อน tiling 1แล้วผม invert มันก่อนนะครับinvert เพื่อที่จะให้มันเป็นรอยบุ๋มลงไปแต่พวกรอยพวกนี้ผมจะปรับไม่เยอะนะครับถ้าเยอะไปมันจะดูไม่มี variation นะครับโอเคก็จะดูเป็นรอยขรุขระนะครับที่บุ๋มบนจากพื้นผิวไปเสร็จแล้วเรายังสามารถนะครับเพิ่มนะครับsharpen เข้าไปได้โดยเพิ่มฟิลเตอร์นะครับเราก็เลือกนะครับ sharpen นะครับเพื่อให้พื้นผิวมันดูชัดขึ้นนะครับเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับไม่จำเป็นต้องใส่ไปเสียทุกอย่างแต่เนี่ยผมทำให้ดูว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับถ้าใน Blender เนี่ยผมต้องมานั่งคิดว่าจะใช้เป็นโดดตัวไหนดีเพื่อที่จะ sharpen แบบนี้ได้นะครับแค่เนี้ยเราก็เห็นแล้วว่ามันมีความต่างยังไงนะครับจากโปรแกรม Blender สั้นๆก็คือความง่ายเนี่ยมันง่ายกว่ากันมากนะครับ
โอเคต่อมานะครับเราจะเพิ่ม Color Variation นะครับ Color Variation ก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่ม Fill Layer เข้ามานะครับเราใส่Black Mask นะครับตัวสีผมก็จะพยายามให้ออกมาดูสีประมาณนี้สีน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็เพิ่ม Fill Layer เวลาเราเพิ่มเราต้อง กดตรงนี้ Fill Layer อันนี้แล้วทำ Masking นะครับ Masking ก็สามารถอันนี้แล้วแต่เราได้เลยว่าจะใช้เป็นยังไงอ่ะง่ายมากนะครับก็จะเห็นว่ามันมี Color Variation ขึ้นมาแล้วแต่ตัวนี้เราต้องปรับMetallic ให้มันเอาให้มันเหมือนกับLayer ของ Base Metal นะครับ แล้วเราสามารถอันเนี้ยเล่นได้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็นโ Node ถ้าเป็นของ Blender นะครับจะเป็น Mix Node นะครับแล้วก็จะมีค่าพวกเนี้ยให้เล่นเรามาปรับตัว Masking ผมสามารถกดโอเคที่สำคัญนะครับเวลาเราทำนะครับใน Substance Painter อันนี้จะเป็น UV Base อย่าลืมนะครับเรื่อง Projection เนี่ยสำคัญนะครับ ผมปรับอย่างนี้แล้วผมสามารถปรับตัว blending ได้นะครับหรือเรายังสามารถเลือกนะครับ Alpha Map อันใหม่นะครับอันเนี้ยก็จะดูดีขึ้นนะครับแต่ Seed เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันกดแล้วมันควรที่จะrandom นะครับแต่น่าจะติดที่ค่าอะไรบางอย่างนะครับ โอเคผมปล่อยเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันเมื่อเราทำ Color Variation ได้แล้วนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับเราสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ Duplicate Layer นะครับ Color Variation อันที่2เราก็ปรับนะครับให้เป็นสีอื่น
โอเค เมื่อเราได้ Color Variation แล้วเราก็ทำเป็นRoughness นะครับ Variation ก็ง่ายๆนะครับ Roughness ผมก็เพิ่ม Fill Layer นะครับปรับตัว Metal กับค่า Roughness เปิดเอาไว้2ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็เพิ่ม Masking เข้าไป Add Fill Layer นะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ผมจะปรับค่า Roughness ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วตัวMasking ตัวนี้ก็ลองเลือกดูมันจะมีให้เลือกเยอะมากนะครับเราก็จะเห็นว่าบางจุดเห็นไหมครับบางจุดนะครับมันจะมีความเงาบางจุดจะมีความด้านนะครับอันนี้ก็คือRoughness Variation มันทำได้ง่ายมากแล้วก็เราก็สามารถเล่นกับAlpha Map ได้เยอะกว่านะครับในโปรแกรม Blender นะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะดูสมจริงมากกว่าด้วยนะครับนี่ Color Variation ปรับให้มันขึ้นมาจะได้ดูตัว projection เนี่ยถ้าใช้เป็น Dry Planar projection ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเพราะอย่างงี้เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีนะครับตัว UV เนี่ยถ้าเราใช้เป็น UV projection เนี่ยมันจะมีอาการเนี่ย UV จะเป็นซีนตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดนะครับสำหรับ Substance Painter Learning Curve จะน้อยกว่านะครับน้อยกว่าเยอะมากนะครับโอเคได้แล้วอันนี้ผมกด Random ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราใช้ Photoshop มาแล้วนะครับอ่าความเข้าใจเนี่ยมันจะมีเพิ่มเพียงแค่เพิ่มค่า Metallic Roughness มี Height มี Normal อะไรพวกนี้เนี่ยเราถ้าเรามีพื้นฐานจาก Blender อยู่แล้วเนี่ยมันเอามาปรับใช้ได้เลยไม่มีอะไรยากเพียงแค่ว่า เราอาจจะต้องเอาภาพนะครับ Material จริงเนี่ยลองมาฝึกดูทำให้ออกมาให้ได้คล้ายมากที่สุดแล้วเราจะเข้าใจนะครับเรื่องการนะครับทำโหนดมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเนี้ยผมทำมาถึงตัวนี้แล้วสามารถเพิ่มนะครับฟิลเตอร์นะครับ Sharpen ได้อีกนะครับตัว Sharpen ตั้งเป็น Pass Through นะครับ Sharpen แล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการทำแบบว่าเขาเรียกตกแต่งขั้นตอนสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับให้ Material ดูมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมเปิดปิดให้ดูมันจะมีความต่างอยู่นิดหนึ่งอ่านอกเหนือจากเนี้ยเราสามารถนะครับเวลาเราจะทำ Edgeware นะครับง่ายมันจะมีความง่ายมากกว่าผมจะเปิด Fill Layer แล้วก็เพิ่มนะครับ Backsmask นะครับเพิ่ม Generator เข้ามานะครับตัวนี้เห็นไหมครับ Dirt นะครับหรือจะเปลี่ยนก็ได้เป็นMetal Edge ก็จะเป็นแบบนี้
โอเคเรามาดูเห็นไหมครับง่ายไหมครับมันไม่ต้องต่อโหนดเลยผมก็แค่เอามาวางเฉยๆผมเปิด Metal Roughness แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับง่ายๆอาจจะทำสีให้เหมือนของ Blender ก็ได้ผมก็แค่หาโค้ดสีมาวางไว้นะครับเนี่ยเราเรียนเพียงแค่เรียนเนี่ยการใช้ layer ของ Substance Painter เราก็สามารถนะครับสร้าง material ที่มีความสมจริงนะครับแล้วก็กินทรัพยากรเครื่องน้อยกว่าที่ทำใน Blender เพราะว่า ถ้าเราทำ Material ใน Blender ให้มีความซับซ้อนมากขึ้นน่ะมันต้องมีการคำนวณมากยิ่งขึ้นนะครับยกเว้นอย่างเดียวคือถ้าเราไปใช้เป็นImage Texture มันก็จะไม่ต้องคำนวณเยอะนะครับทุกอย่างมันก็จะง่ายกว่านะครับเราก็จะได้เป็นผลลัพธ์แบบเนี้ยอันเนี้ยคือข้อแตกต่างผมแนะนำให้ลองนะครับลองใช้ดูนะครับบางทีSubstance Painter อาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับการทำ Material บางอย่างใน Blender แต่ใน Blender เนี่ยข้อดีก็คือมันยังไงเนี่ยมันสามารถจบทุกอย่างได้ในตัวโปรแกรมมันเพียงแค่ว่าในบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าโปรแกรมอื่นอย่างเช่นตัว Material เนี่ยมันไม่ดีเท่ามันไม่สมจริงเท่าทำใน Substance Painter แน่นอนเพราะว่าเครื่องมือเนี่ยของโปรแกรม Blender มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น All Rounder นะครับมันก็จะรวมทั้งการทำฟิสิกส์การทำแอนิเมชันการทำตัดต่อหนังอะไรพวกเนี้ยมันรวมคล้ายๆว่ามันรวมทุกอย่างมาเอาไว้ในจุดเดียวกันมันก็เลยทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันมีที่ต้องอะไรต้องพัฒนาเยอะนะครับแต่ในเรื่องของการ modeling เนี่ยพวก hard surface เนี่ย Blender ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็มี add-on รองรับมากมายนะครับถ้าใครที่ทำ material ใน Blender แล้วไม่โอเคเราก็ย้ายมาทำใน Substance Painter ก็ได้นะครับโอเควิดีโอเนี้ยหวังว่าก็จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ